มเลยแหลมเลยมองเห็นก็อยู่จะได้ไม่กันฝนอยู่นี่คุณไม่เอาไปตัวหรอนี่เอากระเป๋าแล้วมาไม่งั้นเรียบร้อยครึ่งเลย